อสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาตัดโซ่มอเตอร์ไซค์ตัวนี้นะครับทุกท่านสังเกตตรงนี้นะครับว่าโซ่เนี่ยมันหย่อนมากนะครับแล้วก็ตั้งโซ่ไม่ได้แล้วครับเนี่ยเราก็ตั้งจนสุดตรงนี้แล้วนะครับเนี่ยเวลาตั้งโซ่มันจะมีร่องตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับตอนนี้ผมตั้งจนสุดตรงนี้แล้วมันก็ตั้งไม่ได้อีกแล้วนะครับทีนี้ก็คือเราต้องมาตัดโซ่นะครับถ้าไม่ตัดเนี่ยโซ่มันก็จะหย่อนอย่างนี้นะครับพอโซ่หย่อนก็จะทำให้โซ่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะหลุดออกมาจากตัวสเตอร์ตรงนี้ได้นะครับอันดับแรกเลยนะครับเราก็มาหาตรงข้อต่อของตัวโซ่ก่อนนะครับหรือเขาเรียกว่าสลักนะครับตัวนี้คือสลักนะครับก็วิธีคลายก็ทำอย่างนี้นะครับเราใช้ครีมนะจับตรงนี้แล้วก็ดันออกไปทางขวามือตรงนี้นะครับหรือว่าคลี่ออกเลยก็ได้นะครับคลี่ออกเลยนะครับแล้วก็ดันออกมาอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับแล้วก็ดึงออกมาได้แล้วนะครับแค่นี้นะครับแล้วเราก็เอาตัวนี้ออกนะครับมันจะมีตัวล็อกนะมีตัวล็อกนี่นะครับตัวนี้คือตัวต่อนะครับตัวข้อต่อระหว่างโซ่แต่ละข้อนะครับมันทำอย่างนี้นะครับข้อต่อของโซ่แต่ละข้ออย่างนี้นะครับทีนี้เราจะเอาข้อตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ตอกตรงที่นูนๆตรงนี้ให้มันลงไปข้างล่างเท่ากับระดับตัวแผ่นโซ่นะครับซึ่งเราต้องเอาอะไรไปรองข้างล่างนะครับอันนี้ผมใช้แหวนนะครับหรือใครจะเอาแบบนี้มาลองก็ได้นะครับที่เป็นครีมแบบนี้มาลองไว้ข้างล่างก็ได้นะแต่ว่านี่ผมขอใช้แหวนนะครับข้อนี้ผมตอกให้มันหลุดออกมาได้แล้วแต่ว่าจริงๆคือเราต้องเอาข้อเนี่ยออกมา2ข้อนะครับก็คือข้อนี้กับข้อนี้นะครับเพื่อมันถึงจะเอาตัวเนี้ยมาต่อกันได้นะครับนี่นะครับตัวนี้มันจะโผล่มายาวกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับส่วนบนเนี่ยตัวนี้มันจะยุบลงไปนะครับส่วนตัวนี้ยังโผล่อยู่พอมันยุบลงไปแล้วก็ใช้ตะปูตอกคอนกรีตนะครับตีลงครับพอถึงตรงนี้เราก็ใส่แหวนเพิ่มเข้าไปนะครับจะได้ไม่ติดกับพื้นนะครับโอเคมันหลุดไปแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมตอนนี้มันก็หลุดแล้วนี่นะครับข้อที่เราเอาออกมานะครับก็คือแบบนี้นะครับเอาออกมา2ข้อแบบนี้นะนี่นะครับทีนี้เราก็เอาโซ่ใส่กลับไปที่ตรงนั้นค่อยๆมาตรงนี้นะครับตัวนี้กลับมาอย่างนี้นะครับตรงนี้มันห่างไปนะเหมือนมันจะห่างไปเราคลายน็อตตัวนี้แล้วก็ดันมันเข้าไปหน่อยนะครับไม่งั้นมันจะต่อไม่ถึงนะเนี่ยดูสินี่นะครับมันจะไม่ถึงนะครับแล้วก็ลองดึงโซ่นะครับมาหากันว่ามันได้ไหมนี่นะครับเนี่ยมันก็เข้ากันพอดีนะครับมันก็เข้ากันได้พอดีแล้วเราก็ต่อก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยขยับแกนล้อนะครับมันก็จะได้ตั้งได้พอดีนะครับวิธีต่อนะครับเราก็เอาข้อตัวนี้นะครับเอามาใส่ตรงนี้เลยนะครับใส่จากด้านในออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็มาคล้องกับอีกด้านหนึ่งนะครับโซ่อีกด้านหนึ่งแล้วก็มาคล้องกันอย่างนี้นะครับโผล่มามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วเราก็เอาตัวแหวนตัวเนี้ยใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ใส่ให้มันเข้าไปอยู่อย่างนี้นะใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับเวลาใส่เข้าไปนะครับมันก็จะแน่นหน่อยนะครับแล้วก็ใช้ครีมล็อกนะครับหนีบมันนะ
ตรงนี้โอเคนี่นะครับมันก็เข้าได้ทีนี้เราก็มาใส่ตัวสลักตัวนี้เข้าไปนะครับนี่นะตัวอันนี้นะครับวิธีใส่ก็ใส่เหมือนตอนที่เราถอดออกมานะครับคือดันเข้าไปอย่างนี้นะเสร็จแล้วก็ดันเข้ามาทางนี้นิดนึงนะครับเราใส่ข้างหลังได้ก่อนก็ได้นี่นะครับแล้วก็เหลือข้างหน้านี่เราใช้ครีมแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นี่นะครับโอเคแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับมันก็อยู่แล้วมันหนาแน่นนะครับหนาแน่นมากโอเคแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการตัดโซ่นะครับวิธีตัดง่ายๆแบบนี้นะครับหลังจากที่เราตัดโซ่เสร็จนะครับแล้วก็ทำการตั้งโซ่มันนะครับเวลาเราตั้งโซ่เนี่ยเราก็ขยับโซ่ทั้งสองข้างนั้นให้มันมีขีดเท่าๆกันนะครับแค่นั้นเองมันก็จะได้ระดับโซ่ที่เท่ากันนะครับวิธีตั้งโซ่ของเราก็สังเกตตัวนี้นะแล้วก็แค่มาหมุนตัวนี้กลับไปนะครับโอเคแค่นี้นะครับก็ประมาณนี้นะเราไม่ต้องตั้งตึงเกินไปนะครับถ้าตึงเกินไปเนี่ยมีโอกาสที่โซ่จะขาดได้แล้วก็มันจะกินพวกสเตอร์พวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาตั้งโซ่เราก็ตั้งประมาณนี้นะครับนี่สังเกตนิดนึงนะครับแล้วว่าเนี่ยตัวแกนของล้อเนี่ยมันก็ขยับมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเนี่ยเราเปรียบเทียบตอนแรกนะตอนแรกมันจะมาแกนมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับซึ่งมันไม่สามารถที่จะตั้งโซ่ได้อีกนะครับทีนี้ต่อไปถ้ามันหย่อนอีกเราก็สามารถตั้งถอยขึ้นมาได้อีกประมาณเซนหนึ่งนะครับโอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะสำหรับวิธีการตัดโซ่นะครับง่ายๆนะเราไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรมากมายนะครับก็มีเท่าที่ผมทำให้ดูนี่นะครับก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครที่จะตัดโซ่มอเตอร์ไซค์นะครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ